ประเทศไอซ์แลนด์เป็นเกาะขนาดใหญ่อันดับที่ 18 ของโลก มีพื้นที่เล็กกว่าประเทศไทยถึง 5 เท่า เกิดขึ้นเมื่อ 20 ล้านปีก่อนจากการระเบิดของภูเขาไฟกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นแนวแผ่นเปลือกโลกแยกตัวระหว่างแผ่นทวีปอเมริกาเหนือและแผ่นทวีปยูเรเซีย เป็นดินแดนที่ได้รับฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็ง เพราะเป็นประเทศที่มีทั้งภูเขาไฟลาวาและฐานน้ำแข็งทำให้เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติอันงดงามที่มีเสน่ห์เฉพาะตัววัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และก็มีความแปลกที่น่ารู้ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบวันนี้อัปเดตไทยทูบเลยขอรวบรวมเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับประเทศไอซ์แลนด์มาฝากกันครับอาชีพรายได้ดีแถมเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนึกถึงเรามารุโชติเราคือโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. ดินแดน2เปลือกโลกประเทศไอซ์แลนด์เป็นดินแดน2เปลือกโลกตั้งอยู่บนสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติกหรือที่เรียกกันว่าMid Atlantic Ridge ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกและหินหลอมเหลวใต้เปลือกโลกดันตัวขึ้นมาจนเกิดเป็นรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกระหว่างแผ่นทวีปอเมริกาเหนือและแผ่นทวีปยูเรเซียซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่มนุษย์อย่างเราจะสามารถยืนอยู่บนสันเขาโบราณแห่งนี้และไอซ์แลนด์ก็ยังเป็นประเทศที่เราสามารถท่องเที่ยวสัมผัสกับรอยต่อหรือรอยแยกของแผ่นเปลือกโลก2ทวีปได้ในระดับเหนือน้ำทะเลเช่นการเดินบนสะพานข้าม2ทวีปที่ลิฟต์เดอะลัคกี้หรือจะไปเดินผ่านช่องเขาซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองที่อันมายานองนอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ซึ่งสามารถดำน้ำระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งสองนี้ได้ที่ซินฟาซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่นักดำน้ำสามารถดำน้ำชมความสวยงามระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งสองแผ่นของทวีปอเมริกาเหนือและทวีปยูเรเซียได้ 2. มีโรงเรียนเอลฟ์ชาวไอซ์แลนด์นั้นมีความเชื่อกันอยู่ลึกๆว่าอาจจะมีพูดจิ๋วเอลฟ์หรือสัตว์ในตำนานเล่าขานซึ่งมีกำเนิดมาจากตำนานเทพปกรณำนอร์สว่ามีอยู่จริงโดยผลสำรวจจากความคิดเห็นพบว่ากว่าครึ่งของชาวไอซ์แลนด์เชื่อในเอลฟ์หรืออย่างน้อยก็ไม่ปฏิเสธการมีอยู่ของเอลฟ์และยังเชื่อว่าเอลฟ์เหล่านี้อาศัยอยู่ตามธรรมชาติใต้พื้นดินหรืออยู่ใต้ก้อนหินพวกเขาจึงมักหลีกเลี่ยงการทำลายธรรมชาติและการทำลายหินและมีการสร้างบ้านเล็กๆน่ารักไว้ตามเนินเล็กๆหน้าบ้านหรือในบริเวณที่มีก้อนหินก้อนใหญ่ให้เป็นที่อยู่ของเอลฟ์ซึ่งก็คงจะคล้ายกับความเชื่อในการสร้างศาลพระภูมิในบ้านเราความเชื่อจริงจังในเรื่องนี้ก็คงเคยผ่านตาจากภาพข่าวที่นักสิ่งแวดล้อมในไอซ์แลนด์ได้เคยออกมาประท้วงคัดค้านการสร้างถนนที่จะตัดผ่านดินแดนที่เต็มไปด้วยหินภูเขาไฟในคาบสมุทรแอลฟ์ทาเนสเพราะเกรงว่าการสร้างถนนนั้นจะรบกวนถิ่นอาศัยของเอลฟ์ที่อยู่ตามหินต่างๆนอกจากนี้ในเมืองหลวงเรกยาวิกก็ยังมีโรงเรียนเอลฟ์ไอซ์แลนดิกเอลฟ์สคูลซึ่งเปิดมาแล้วเกือบ3ปีกว่าแต่ไม่ใช่เป็นโรงเรียนที่สอนให้เราเป็นเอลฟ์นะครับแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเอลฟ์ให้กับนักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจได้ศึกษาและเรียนรู้ซึ่งจะใช้เวลาเรียนประมาณครึ่งวันและก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ 1-2,000 บาทนั่นเองครับ3. ตำนานแม่มดไอซ์แลนด์มีภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหมวกแม่มดมีชื่อว่าภูเขาคิกจูเฟลซึ่งมีความสูงประมาณ463เมตรตั้งเด่นอยู่กลางพื้นที่ซึ่งล้อมรอบไปด้วยทะเลตัวภูเขาแบ่งออกเป็นชั้นมีสีต่างกันชั้นล่างเป็นฟอสซิลและชั้นบนเป็นหินลาวาซึ่งถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่แปลกและสวยงามถ้าเอ่ยถึงแม่มดประเทศไอซ์แลนด์นั้นถือเป็นประเทศที่มีตำนานเกี่ยวกับเรื่องลึกลับและความเชื่อต่างๆมากมายไม่แพ้ชาติใดในโลกซึ่งระหว่างปี 1625 ถึงปี 1685 ก็มีการบันทึกถึงการประหารชีวิตแม่มดโดยคนของโบสถ์กว่า 25 คนไม่รวมถึงการสังหารพ่อมดและแม่มดกันเองในหมู่ชาวบ้านที่ไม่มีการบันทึกไว้แต่แปลกตรงที่เกือบทั้งหมดของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้มนต์ดำการประกอบพิธีกรรมลึกลับในไอซ์แลนด์มักจะเป็นเพศชายซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดเพราะในยุโรปภาคพื้นทวีปเกือบทุกประเทศผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้มนต์ดำส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพศหญิงซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่นักวิชาการได้ทำการค้นหาคำตอบว่าเหตุใดบทบาทของบุรุษและสตรีในเกาะไอซ์แลนด์จึงแตกต่างกับส่วนอื่นของทวีปนอกจากนี้ความเชื่อในแม่มดของชาวไอซ์แลนด์นี้เราจะพบเห็นได้ในพิพิธภัณฑ์ Icelandic Sorcery and Witchcraft Museum ซึ่งได้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เวทมนต์และคาถาของชาวไอซ์แลนด์ในช่วงศตวรรษที่ 17 ก่อนที่จะมีการยุติการล่าแม่มดในช่วงปลายศตวรรษที่ 18
4. การตั้งชื่อและนามสกุลลูกประเทศส่วนใหญ่มักจะมีการตั้งชื่อลูกได้อย่างอิสระและใช้นามสกุลตามตระกูลแต่ในประเทศไอซ์แลนด์พ่อแม่จะต้องตั้งชื่อโดยเลือกชื่อจากรายการที่มีอยู่ประมาณ 1,800 ชื่อสำหรับแต่ละเพศอย่างไรก็ตามหากอยากได้ชื่อที่ไม่อยู่ในรายการที่กำหนดต้องยื่นเรื่องให้ทางคณะกรรมการพิเศษทำการอนุมัติชื่อก่อนและการตั้งชื่อตามกฎภาษาไอซ์แลนด์ในแง่ของไวยากรณ์และการสะกดคำจะต้องไม่มีตัวอักษร Q หรือ W ปรากฏอยู่ในชื่อส่วนนามสกุลนั้นหากใครเคยสังเกตทีมนักฟุตบอลของไอซ์แลนด์ทุกคนนั้นจะมีนามสกุลที่ลงท้ายด้วยซันนั่นก็มาจากหลักการตั้งนามสกุลของไอซ์แลนด์จะมาจากชื่อของพ่อผสมกับคำที่บ่งบอกเพศของลูกหากลูกชายก็จะเป็นชื่อพ่อผสมกับคำว่าซันส่วนลูกสาวก็จะใช้ชื่อพ่อผสมกับคำว่าดอตตีเช่นถ้าพ่อชื่อฮันดอสลูกผู้ชายก็จะนามสกุลฮันดอสซันส่วนลูกสาวก็จะใช้นามสกุลฮันดอสดอตตีซึ่งคำว่าดอตตีเราก็จะผ่านหูผ่านตามาจากนามสกุลของนายกรัฐมนตรีหญิงของไอซ์แลนด์ที่มีชื่อว่าคาทรินยาคอบดอตตีหลักการตั้งนามสกุลแบบนี้ก็ทำให้เราทราบว่าพ่อของนายกรัฐมนตรีหญิงนั้นท่านชื่อยาคอบส์นั่นเองครับ 5. ประเทศไร้ยุงเป็นสัตว์ที่สามารถแพร่พันธุ์ได้ในสภาพอากาศที่หลากหลายแม้แต่ในเขตหนาวแถบกรีนแลนด์และสแกนดิเนเวียตอนเหนือซึ่งลูกน้ำยังสามารถจำศีลอยู่ภายใต้น้ำแข็งและกลายเป็นยุงเมื่อน้ำแข็งละลายได้แต่สำหรับในประเทศไอซ์แลนด์นับว่าเป็นประเทศเดียวที่ไร้ยุงซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเป็นเพราะสภาพอากาศของไอซ์แลนด์ที่แปรปรวนหนาวเย็นและมีลมพัดแรงซึ่งไม่เหมาะกับการผสมพันธุ์โดยยุงต้องการน้ำที่นิ่งๆด้วยสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมในไอซ์แลนด์จึงเป็นปัจจัยส่งผลให้ยุงนั้นไม่สามารถผสมพันธุ์วางไข่จนเจริญเติบโตได้แต่ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาบอกว่าในอนาคตข้างหน้าประเทศไอซ์แลนด์อาจจะมียุงอย่างแน่นอนด้วยสาเหตุจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้ภูมิอากาศเกิดความเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง 6. พิพิธภัณฑ์แปลกโชว์องคชาตของสรรพสัตว์Icelandic Phallological Museum พิพิธภัณฑ์องคชาตแห่งไอซ์แลนด์ตั้งอยู่ในกรุงเรกยาวิกก่อตั้งขึ้นในปี 1997 เป็นพิพิธภัณฑ์แปลกซึ่งเก็บรวบรวมตัวอย่างองคชาตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่เริ่มต้นจากจำนวนเพียงแค่62ชิ้นจนถึงปัจจุบันนี้มีจำนวนมากถึง200กว่าสายพันธุ์และก็ยังมีองคชาตของเอลฟ์ในเทพนิยายที่ชาวไอซ์แลนด์บางส่วนนับถือพิพิธภัณฑ์ Icelandic Phallological Museum แห่งนี้เป็นสถานที่จัดแสดงองคชาตของสิ่งมีชีวิตทางชีววิทยาแห่งเดียวในโลก 7. เทศกาลคริสต์มาสที่ยาวนาน26วันทั่วโลกที่นับถือศาสนาคริสต์มักเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสในช่วงวันที่25ธันวาคมของทุกปีและมีซานต้ากับกวางเรนเดียร์ทั้ง9เป็นสัญลักษณ์คริสต์มาสที่ทุกคนนึกถึงกันมากที่สุดแต่ในไอซ์แลนด์กลับมีซานตาคลอสถึง13คนจึงทำให้เทศกาลคริสต์มาสหรือยูในประเทศไอซ์แลนด์นั้นกินเวลายาวถึง26วันโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่11ธันวาคมไปจนถึงวันที่6มกราคมซึ่งประเทศไอซ์แลนด์นั้นมีซานตาคลอสที่เรียกกันว่ายูแลดถึง13คนฤดูกาลแห่งคริสต์มาสจึงจะเริ่มต้นเมื่อยูแลดตนแรกเดินทางมาถึงเมือง13วันก่อนถึงวันคริสต์มาสอีฟซึ่งพวกเขาจะทยอยเดินทางมาทีละตนทุกคืนจนครบ13ตนก่อนจะถึงวันคริสต์มาสและเทศกาลคริสต์มาสจะสิ้นสุดลงเมื่อยูแลดตนสุดท้ายเดินทางกลับบ้านบนภูเขาในวันที่6มกราคมสำหรับของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสที่คนไอซ์แลนด์นิยมให้กันก็คือหนังสือซึ่งสามารถมอบให้แก่กันได้ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนธันวาคมแต่ผู้รับจะยังไม่แกะอ่านจนกว่าจะถึงวันคริสต์มาสอีฟที่เรียกกันว่าวันโยลาโบกอัลฟโรสซึ่งเป็นวันที่ชาวไอซ์แลนด์จะไม่ทำอะไรนอกจากอ่านหนังสือและกินช็อกโกแลตแต่ทางนี้ก็มีบางครอบครัวที่เชื่อในตำนานเก่าแก่ซึ่งก็จะมอบของขวัญให้กับคนในครอบครัวเป็นเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นเพราะตามตำนานเล่าว่ามีแมวยักษ์คริสต์มาสที่น่ากลัวจะเขมือบใครก็ตามที่ไม่เตรียมพร้อมสำหรับอากาศหนาวผู้คนจึงช่วยกันทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครตกเป็นอาหารของเจ้าแมวยักษ์นี้ครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวแปลกๆบางส่วนของไอซ์แลนด์ดินแดนที่มีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกทั้ง2ทวีปที่เคลื่อนตัวแยกออกจากกันออกไปอย่างช้าๆประมาณ2เซนติเมตรต่อปีหรือ2เมตรทุก100 ปีครับ